ช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยครับ นี่ต้องกลับมาเยี่ยมบ้านก่อนกลับไปเรียนต่อที่ออกซฟอร์ดให้จบนี่ตั๋วเรือบินผมก็จองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมมีเวลาอยู่เมืองไทยเพียงแค่2 วัน มีเพื่อนผมสนใจอยากซื้อรถผมไปใช้ต่อ มีวิธีการจัดการอย่างไร ให้ทันเวลาบ้างไหมครับ ในการซื้อขายรถมือสองกรณีทั่วไปต้องรวบรวมเอกสารทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ติดต่อสถาบันการเงิน ใช้เวลามากกว่า 2 วันของคุณลิงอยู่แล้วค่ะแต่มืออาชีพอย่างตลาดรถพรีเมียมสามารถจัดการกระบวนการเหล่านี้ให้คุณได้เป็นพิเศษ ทั้งติดต่อสถาบันการเงินโอนกรรมสิทธิ์ลูกค้าหลายรายที่กลับมาเที่ยวสามารถกลับไปเรียนต่อได้ทันเวลาค่ะ